นอกจากไปเที่ยวสต็อกโฮล์มแล้วก็อตแลนด์ก็ยังเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าเที่ยวมากๆโดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ที่นี่เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสวีเดนแล้วก็โด่งดังในเรื่องเซรามิกแล้วก็ขนสัตว์ด้วยนะมาดูกันว่า3วัน2คืนของพวกเรามีอะไรให้ทำบ้างบนเกาะแห่งนี้ Jingle them bells and frolic Oh by gosh some stolly Eggnog, gin and tonic make Yuletide gay and jollyสกอตแลนด์เป็นเกาะที่อยู่ในทะเลบอลติกซีอยู่ทางตอนใต้ของสต็อกโฮล์มการจะเดินทางไปเที่ยวก็สามารถนั่งเรือไปก็ได้หรือว่าใครจะนั่งเครื่องบินไปก็ได้เหมือนกันใช้เวลาประมาณ40นาทีก็ถึงแล้วแต่ว่าราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ 3,000 บาทหน่อยๆต่อเที่ยววันนี้พวกเราก็เลยต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟที่สถานี T Central แล้วก็ขึ้นท่าเรือต่อเพื่อจะมาต่อเรืออีก3ชั่วโมงไปถึงท่าเรือวิสบีตอนนี้อยู่ในเรือแล้วค่ะได้ที่นั่งแล้วนะคะบนเรือคือใหญ่มากกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายมีทั้งห้องน้ำร้านอาหารร้านค้าแล้วก็มีที่ชาร์จมือถือให้ด้วยนะบนที่นั่งแต่ก็จะเป็นแบบ USB หลังจากลงท่าเรือที่วิสบีเราก็ต้องหาทางไปสนามบินต่อเพราะว่าเราเนี่ยไปเช่ารถไว้ที่วิสบีแอร์พอร์ตความยากของที่นี่ก็คือเราควรจะมีรถขับเองเพราะว่าแต่ละที่ที่จะไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันสักเท่าไหร่ถ้าเราจะรอแต่ขึ้นรถสาธารณะก็คงจะไม่ทันกินแล้วก็ใช้เวลามากๆเลยเราเรียกรถแท็กซี่ของคนโลคอลไปส่งที่สนามบินเพราะมั่นใจว่าเขาจะไม่โกงราคาเกินแต่ก็ให้ระวังพวกแท็กซี่ขาจรที่อารมณ์แบบเหมือนมารับจ็อบเพื่อกะมาฟาดหัวนักท่องเที่ยวแบบพวกเรานี่แหละโดยเฉพาะในช่วงไฮซีซั่นเนาะทางที่ดีก็คือให้ไปถามราคาหลายๆคันแหละแล้วก็เปรียบเทียบไว้ก่อนเจ้าไหนที่ราคาโอเคเราก็ค่อยเลือกเขาก็ได้ส่วนเรื่องการเช่ารถของพวกเราเนี่ยบนเกาะก็เป็นอะไรที่มีอุปสรรคมากมายถ้าเกิดใครอยากจะฟังเรื่องราวเต็มๆก็สามารถไปฟังได้ในคลิปพอดแคสต์ของพวกเรานะวิสบีเป็นเมืองที่อยู่ในเกาะก็อตแลนด์เมืองนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในยุคกลางของสวีเดนเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยยุคชาวไวกิ้งเลยนะตั้งแต่ศตวรรษที่12ที่นี่มีความโดดเด่นมากมายในเรื่องสถาปัตยกรรมมีทั้งกำแพงเมืองป้อมปราการวิหารแล้วก็ซากปรักหักพังจนได้รับการยกย่องจากยูเนสโกเป็นมรดกโลกเลยนะนอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีหาดที่สวยงามมีชุมชนโบราณแล้วก็มีสวนดอกไม้จนได้รับขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งกุหลาบด้วยเราชอบฟีลลิ่งการเดินเล่นในเมืองนี้มากมีอะไรให้เดินให้ดูเยอะแยะแล้วก็เดินลัดเลาะตามซอกซอยต่างๆได้มีทั้งร้านอาหารของกินร้านขายของแล้วก็ใครที่อยากจะเที่ยวง่ายๆก็สามารถนอนที่วิสบีได้เลยเหมือนกันแต่สำหรับพวกเราเนี่ยหาทำแหละก็เลยต้องเช่ารถขับแล้วก็ออกตะเวนไปทั่วเกาะให้มันคุ้มๆซะหน่อยเราเลือกมานอนที่บ้านไมสตูกาเพื่อที่จะเข้าถึงความเป็นโลคอลของชาวสวีเดนโดยแท้เพราะว่าบ้านสตูกาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับบ้านซัมเมอร์เฮาส์ของชาวสวีเดนเขาก็จะสร้างเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆอันนี้ก็คือบ้านข้างหลังที่เราจองมานะคะเป็นบ้านเล็กๆนอนได้4คนเนาะมีครัวด้วยมีเตียงแล้วก็มีห้องอาบน้ำเขาก็มีผ้าเช็ดตัวให้หมดแล้วก็ที่เก๋ก็คือมีบล็อกคอนี่เนาะออกมานั่งชมวิวได้ช่วงนี้ก็คือเป็นหน้าร้อนมันก็จะมืดช้ามากแบบ4 ทุ่มค่อยมืดอะไรเงี้ยก็ได้ใช้ชีวิตเวลายาวนานมากขึ้นข้อดีของการมาพักที่แบบนี้ก็คือเราสามารถทำอาหารทานเองได้แล้วก็ประหยัดไปได้หลายมื้อเลยนะแต่อยากจะฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่จองผ่าน Airbnb มาก็ลองดูว่าแต่ละที่เขาก็จะมี requirement การเช็คอินและเช็คเอาท์ที่แตกต่างกันอย่างเช่นของที่เรามาพักเนี่ยเขาบอกว่าตอนเช็คเอาท์เราต้องทำความสะอาดทุกอย่างให้เรียบร้อยเหมือนกับตอนที่เราเข้ามาเลยซึ่งมันก็จะไม่เหมือนโรงแรมเนาะใครที่ไม่ติดกับเรื่องนี้เราว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเลยแหละที่แรกที่เรามาเที่ยววันนี้เป็นบูลากูนก็คือเหมือนกับเป็นทะเลสาบสีน้ำเงินที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นเหมืองหินปูนแต่ถูกตั้งชื่อเป็นสีฟ้าก็คือตามสภาพของน้ำ
ซึ่งน้ำที่นี่ก็คือสีสดใสมากน่าเล่นมากแล้วก็มีหาดเป็นลักษณะเป็นหาดกรวดแล้วก็มีทรายสีขาวซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะฮิตมากในหมู่คนโลคอลเลยนะเพราะว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาก็อยากจะมาว่ายน้ำอาบแดดกันตรงนี้แต่จะบอกว่าที่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเท่าไหร่นะถ้าเกิดใครอยากมาก็ควรจะเตรียมพวกผ้าเช็ดตัวหรือว่าเตรียมอาหารเตรียมน้ำมาเองด้วยอยู่เกาะก็อตแลนด์ชิลๆไม่พอพวกเราก็ขับรถขึ้นเรือเพื่อข้ามไปที่เกาะ Northern Scotland อีกทีหนึ่งนะแต่ขอเตือนเลยว่าใครที่อยากไปตามเราควรมาต่อคิวรถเพื่อขึ้นเรือข้ามฟากแต่เช้านะเพราะคิวคือยาวมากกว่าจะได้ไปแต่ละเซตก็ใช้เวลาอยู่เพราะว่าเรือก็มีรอบจำกัดอย่างน้อยก็ควรจะมารอ 15-30 นาทีก่อนถึงเวลารอบเรือส่วนรอบสุดท้ายที่เรือออกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 ทุ่มควรที่จะดูข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนข้ามเกาะไปนะจะได้ไม่พลาดรอบเรือกลับมาด้วยเราขับรถข้ามมาที่เกาะ Northern Scotland ทั้งทีที่แรกที่เราแวะก็คือโบสถ์ฟาโรห์ซึ่งโบสถ์แห่งเนี้ยเป็นโบสถ์หลักของเกาะเลยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่14แล้วก็มีอาคารส่วนใหญ่เนี่ยสร้างเพิ่มในศตวรรษที่18แล้วก็19เรามีโอกาสได้แวะเข้าไปข้างในแล้วก็ถ่ายรูปเราชอบนะข้างในมีความสงบมากๆส่วนรอบๆเนี่ยก็มีสวนให้เดินเล่นด้วยไม่ไกลจากโบสถ์ก็คือมีร้านเครปร้านหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากเราจะเห็นเลยว่าคนต่อคิวตั้งแต่หน้าร้านเลยบรรยากาศโดยรอบก็คือมีซากรถมีซากของเก่าเนี่ยเป็นซิกเนเจอร์ของย่านนี้เลยกว่าจะเดินไปถึงตัวร้านเนี่ยก็จะเห็นคิวคนต่ออยู่ตลอดเวลาซึ่งที่เนี่ยคนแน่นทั้งวันเลยนะอันนี้เป็นเครปค่ะเขาบอกว่าถ้ามาก็อตแลนด์มาที่เกาะเหนือขึ้นไปอีกต้องมากินเครปที่นี่ร้านดังเท่านั้นนะจ๊ะเครปของเขามีรสชาติอร่อยตัวร้านก็บรรยากาศดีมากๆแต่ใครสนใจจะไปทานเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาสักหน่อยนะเพราะว่าเขาบริการแอบช้านิดนึงบนเกาะเนี้ยจริงๆแล้วหาอะไรกินยากเพราะฉะนั้นถ้าข้ามเกาะมาเนี่ยเราก็แนะนำว่าถ้าหิวก็รีบกินเลยรับรองไม่ผิดหวังตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นอัมมัสเลยนะถ้าเกิดว่ามาที่เกาะก็อตแลนด์เหนือตรงนี้จะเรียกว่าเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแลงฮัมมาซึ่งมันก็คือเหมือนกับกองหินเนี่ยหลายๆกองรวมกันเป็นแนวตั้งที่สวยงามมากบางจุดเนี่ยมีความสูงถึง10 เมตรเลยนะแล้วก็มีรูปทรงที่แปลกประหลาดน่าสนใจมากบางรูปเนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นในพวกโปสการ์ดของเกาะด้วยซ้ำใครสนใจที่จะมาเดินเล่นตรงเนี้ยก็อย่าลืมใส่รองเท้าที่เหมาะสมนะเพราะตรงเนี้ยแอบเดินยากนิดนึงเห็นขรุขระทีเดียวหมู่บ้านชาวประมงก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรมาแวะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแนวหินอนุรักษ์ก่อนหน้านี้ที่นี่เนี่ยเดิมเคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่สำคัญที่สุดของฟาโรห์เมื่อก่อนเนี่ยจะนิยมตกปลาแฮริงแต่ปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นสถานที่ที่ถูกถ่ายรูปมากที่สุดแห่งหนึ่งในสก็อตแลนด์เลยพื้นที่ตรงนี้จริงๆก็มีตำนานเล่าหลายเรื่องนะไม่ว่าจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพระภิกษุสงฆ์เคยอาศัยอยู่ตรงนี้บ้างบางคนก็เล่าว่ามีเทพเจ้าตอไล่ล่ายักษ์ข้ามเกาะมาตรงนี้รอยเท้าของยักษ์ก็เลยทำให้มีน้ำผุดขึ้นมาซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนจริงหรืออย่างไรแต่ปัจจุบันเนี่ยตรงเนี้ยก็มีกระท่อมริมหาดจำนวน15หลังซึ่งอันเนี้ยก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์หลักที่ทุกคนน่ะจะมาแวะดูแล้วก็ถ่ายภาพตรงนี้จริงๆแล้วเราก็สามารถขับรถชมหินธรรมชาติที่สวยงามเหล่านี้ได้ตามชายฝั่งของเกาะด้านตะวันตกเฉียงเหนือเลยนะตั้งแต่เห็นรูปคนผ่านหมู่บ้านชาวประมงแล้วก็จะมีหินรูปสุนัขด้วยความจริงแล้วเขาบอกว่าหินรูปทรงแปลกประหลาดเหล่านี้เกิดขึ้นจากแนวปะการังที่ก่อตัวขึ้นในเขตร้อนเมื่อตั้งแต่430ล้านปีที่แล้วเลยนะเมื่อผ่านการเวลามาแผ่นดินก็ค่อยๆยกตัวสูงขึ้นและเมื่อน้ำลดเราก็เลยยังเห็นแนวปะการังที่ยังคงทนอยู่เป็นเสาหินที่เป็นรูปร่างที่น่าสนใจจนถึงทุกวันนี้กิจกรรมสุดท้ายของเราที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการโดดน้ำพ
วกเราก็เลยขับรถมายังหาดแห่งนี้ซึ่งได้ชื่อว่าสวยงามมากที่สุดอันนึงของเกาะก็อตแลนด์เลยนะที่นี่มีความยาวถึงครึ่งไมล์แล้วก็กว้างมากโดยมีเม็ดทรายที่ละเอียดเป็นสีขาวแล้วก็น้ำตื้นด้วยทำให้เรารู้สึกไม่กลัวเลยที่จะลงไปเล่นน้ำแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าน้ำคือเย็นมากแล้วเราก็ต้องรวบรวมความกล้าสุดๆก่อนที่จะโดดลงไปเล่นน้ำตอนเย็นที่ริมหาดแห่งนี้มีร้านอาหารแล้วก็ร้านไอศครีมมากมายรวมถึงพวกกิจกรรมทางน้ำด้วยนะถ้าใครที่ชอบแนวเนี้ยก็แนะนำว่าพุ่งตรงมาที่เกาะนี้ก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยสุดท้ายอยากจะฝากไว้ว่าใครที่สนใจจะมาเที่ยวแบบเราควรที่จะต้องมีรถเช่าเป็นของตัวเองนะแต่มันก็ไม่ได้ทำให้กิจกรรมเราได้ทำเยอะมากขนาดนั้นเพราะแต่ละที่เที่ยวเนี่ยก็ค่อนข้างไกลแล้วก็ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างเยอะรวมถึงการขับรถข้ามเกาะแล้วก็การต่อรถต่อคิวมันก็ค่อนข้างใช้เวลาเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเผื่อเวลาดีๆแล้วก็ดูว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไรเป็นสำคัญก็คงจะต้องพุ่งตรงไปที่ตรงนั้นก่อนบนเกาะแห่งนี้ยังมีสิ่งอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะที่เราไม่ได้ไปไม่ว่าจะเป็น Gotland Museum สำหรับใครที่ชอบประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นเรื่องก่อนยุค Pre-Viking ก็ควรจะไปหาความรู้ที่นี่ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือ Bergman Center เป็นที่ที่เขาจัดทำขึ้นเพื่อ honor ผู้กำกับหนังชื่อดังของสวีเดนเลยนะใครที่สนใจอยากจะตามรอยพวกเราหรือมีคำถามตรงไหนเกี่ยวกับทริปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะ